พูดให้มันเป็นปรัชญาพูดให้มันได้ขบคิด คิดคู อุดมการณ์อย่างนี้ได้เลยครับ เอาด้วยครับพี่ถึงแม้ภาคหนึ่งพี่จะดูดปากเมียผมพี่จะเอาแอปเปิลให้เมียผมแดกพี่จะสั่งผมบินไปเพราะผมจะตายหาได้ครับพี่ ว่าแฟนเก่านายเล่าให้ฉันฟัง มีกษัตริย์หน้าเหรอเอ้ยอย่าพูด ไม่ทำ แต่เรื่องเชี่ยนี้ฉีก เชค มาให้เขาจูบ ไอเบนน่ะเคยคบกับเบนนะเบนเขาแบบหน้าจอก็เป็นดูดีแหละแล้วหลังจอนี่ใสเฮียมากจานก็ไม่ล้าง โอ้โหทำเฮี้ยได้ดี มองเห็นอะไรในเรื่องนี้ อย่าไว้ใจหญิง อย่าไว้ใจว่าความลับ ดีใจมึงเข้าถึงไททันแล้วเย้ เอเลนกูไม่ทำอะไรเลยดีกว่าวุ๊บนี่กูเป็นพ ไอ ระเอ เรื่ ก อง แล้วเหรอ เล่ เนี่ย น เรามีสัญลักษณ์เช็คคนดูอีกไหมว่าดูจบไหม มี อ่ะเอาอะไรดี ผมคิดเลย ผู้ชายอย่างเรานะครับดูแลตัวเองกันบ้างก็ดีใช่ไหมล่ะครับใครที่เคยเจอปัญหาขนยาวลุงรังไม่สบายตากินอับหรือบาดเจ็บจากอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมขอแนะนำเจ้านี่เลยครับกับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งย้ำนะครับว่าเป็นการเล็มมันไม่ใช่การโกนนะจะไม่ทำให้ขนเป็นตอและคันไม่มีขนครุฑอย่างแน่นอนโล่งสะอาดจริงมีเทคโนโลยีเซฟเทคอ่อนโยนไม่บาดไม่คันกันน้ำ 100% ใช้เสร็จล้างได้เลยใบมีดเป็นเซรามิกไม่มีการเกิดสนิมอย่างแน่นอนครับสบายใจหายห่วงได้สามารถใช้เล็บขนได้ทุกส่วนของร่างกายไปได้หมดไม่มีสะดุดเลยมีให้เลือก3สีสีดำสีเบจสีฟ้ารับประกัน1 ปีเต็มระวังของปลอมก็ได้นะไข่กูมิ่งเนี่ยไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับของจริงต้องเป็นหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะและอีกไอเทมที่ชอบมากก็คือไข่คลีนเซอร์ล้างน้องชายได้ล้ำลึกกว่าสบู่ทั่วไปแน่นอนสะอาดลดกลิ่นอับจริงรู้สึกเย็นสบายไม่แสบผิวมี BHA บวกเพนทาวิตินช่วยทำความสะอาดและบำรุงผิวด้วยค่า pH ที่เป็นกลางการันตีโดยแพทย์ผิวหนังไม่แพ้ไม่แสบไม่ระคายเคืองอ่อนโยนต่อน้องชายมีให้เลือก2 กลิ่น Relax Warm หอมโทนวูดดี้อบอุ่นผ่อนคลายและ Refreshing Cool หอมสะอาดสดชื่นเย็นนิดๆไปหามาใช้กันได้แล้วครับทั้งไข่กูมิ่งและไข่คลีนเซอร์และกลางเดือนนี้ไข่กูมิ่งจัดโปรราคาพิเศษให้กับแฟนชอบอันคินี่บอยกันด้วยตัวเครื่องลดโคตรโหดเหลือเพียง 1,491 บาทไข่คลีนเซอร์2 แบงค์แดงมีทอนโปรนี้เฉพาะวันที่15 วันเดียวเท่านั้นใครกลัวของปลอมก็กดจิ้มที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับการันตีของแท้ 100% และเป็นการช่วยให้ไข่กูมิ่งอยากอยู่กับช่องเราไปนานๆด้วยครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ล้อวงมาฟังนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเบนจากอันคินี่บอยและพี่คิวจากช่องดับเบิลคิวนะครับก็วันนี้เราก็กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องของทุกคนนะครับกับบินไปหรือในออนไลน์ไลฟ์แอคชั่นพาร์ทที่2นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ฟีดแบ็กพาร์ท 1นี่คือดีมากเขาให้เราเห็นคอมเมนต์หลากหลายแล้วกันนะว่าแบบมีคอมเมนต์ที่แบบเห็นด้วยกับเราเยอะเหมือนกันนะแบบหนังมันเฮี้ยจริงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีบางส่วนที่เขารู้สึกว่าเอ้ยบ้าถ้าเกิดว่าฉันไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนมันก็สนุกนะเว้ยอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งแล้วก็มีบางส่วนก็มาบอกว่าเฮ้ยก็อาจารย์เขาบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเขาไม่อยากทำเหมือนอนิเมะอะไรอย่างงี้ซึ่งพวกกูก็บอกไว้แล้วในต้นคลิปที่แล้วได้ซ้ำนะว่าผมรู้นะว่าอาจารย์เขาไม่อยากทำเหมือนในอนิเมะนี่เราคือเราเข้าใจกันดีเรารู้แล้วนะครับแต่มันไม่สนุกอยู่ดีเว้ยสำหรับพวกผม2 คนแล้วกันอ่ะเข้าใจปะไม่ว่ามึงจะเป็นมองในฐานะหนังธรรมดาหรือหนังจากการ์ตูนหรือหนังจากเกมหนังที่อะไรมันไม่สนุกอยู่ดีอ่ะเข้าใจไหมนี่คือความเห็นของพวกผม2 คนนะขอมาตอบรวมๆในคลิปนี้เลยแล้วกันก่อนที่เราจะไปจัดหนักกันในคลิปนี้ซึ่งบอกเลยว่าภาคนี้เหี้ยกว่าภาค 1อีกครับผมสำหรับผมเหมือนที่คุณเบนพูดเลยต่อให้ดูเป็นหนังอย่างเดียวแม่งก็เล่าเรื่องมั่วมากพล็อตโฮเยอะด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันโฮตรงไหนบ้างส่วนที่ดีก็คงเป็นฉากแอคชั่นทำได้ดีจริงๆสู้กันมันดีแต่โดยรวมของหนังนั้นไม่ได้ประกอบขึ้นจากฉากแอคชั่นก่อนจะไปถึงฉากแอคชั่นมันต้องประกอบเส้นเรื่องเส้นราวเข้าด้วยกันแล้วทำให้การแอคชั่นนั้นสมบูรณ์เพราะว่าการต่อสู้มันจะต้องขยายเส้นเรื่องว่ามันต่อสู้กันทำไมแต่ถ้าเส้นเรื่องมันอ่อนสู้ไปมันก็ไร้ความหมายอยู่ดีไม่อยากชมหนังเพราะว่ามันต่อสู้ดีผมเข้าใจนะถ้าคุณรู้สึกกลัวไททันใช่ไหมผมไม่ได้เข้าไปยุ่งความกลัวของคุณหรือความสนุกของคุณผมก็มีเรื่องที่กลัวในวัยเด็กเช่นกันให้นึกย้อนกลับไปอยากดูมันซ้ำอีกรอบก็คงไม่กล้าดูเหมือนกันอย่างนางนาคเงี้ยผมไม่กล้าดูเพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นในวัยเด็กแต่แน่นอนว่าสำหรับไททันผมดูตอนผมเรียนมหาลัยแล้วความประทับใจแรกของผมเลยไม่ใช่ความกลัวมันเลยเป็นเหมือนที่พูดไปในพาร์ท 1ทั้งหมดนั่นแหละบอกไว้จะได้เข้าใจกันตรงนี้เลยคุณจะสนุกหรือไม่สนุกจะกลัวหรือไม่กลัวได้หมด
นี่เป็นความเห็นของแค่ผมกับคุณเบนเท่านั้น yes แล้วก็หลังจากนี้ถ้าคุณชอบเรื่องนี้มากคุณรักเรื่องนี้สุดๆเลยเป็นหนังในความทรงจำและเป็นแรงบันดาลใจของคุณกดหยุดไว้ตรงนี้ครับเพราะหลังจากนี้จัดอีกแน่นอนแล้วต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยมันจะมีแต่คำหยาบแน่เลยผมว่ากดหยุดไว้ตรงนี้ดีกว่าผมไม่อยากเอาไปไว้ท้ายคลิปเผื่อคุณไปไม่ถึงฉะนั้นผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยช่างมาเถอะผมว่าคนที่เขามาดูคลิปเนี้ยเขาไม่ได้กะมาดูเอาสาระที่อะไรหรอกพี่เขามาดูเราด่าหนังเชื่อผมไหมเอางี้ถ้าภาคแรกพี่ให้อะไรอ่ะ 4 มั้ง 3 มั้ง แล้วภาค2อ่ะเป็นแบบจำจิ้มให้เขาดูก่อนว่าภาค2ให้เท่าไหร่ 2.5 2.5โอเคโอเคถ้าหนังดีเราจะไม่ชม CG เป็นอย่างแรกคุณจะชมเนื้อหาของมันก่อนผมพูดกับทุกเรื่องที่ทำถ้าหนังดีคุณจะชมเนื้อเรื่องมันก่อนแล้วคุณจะไม่ค่อยขยายว่าCG ทำดีสนับสนุนตรงนี้แต่ถ้าหนังมันไม่มีเหี้ยอะไรให้ชมคุณจะชมทันทีว่า CG มันสวยสำหรับผมตอนแรกคิดว่าอันหลังๆภาค2เนี่ยมันน่าจะขยายอะไรได้ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นจริงๆแต่ว่าความสนุกมันก็มีแค่ฉากไททันต่อยกันอ่ะเนื้อหาข้างในก็จับต้องไม่ได้นิสัยตัวละครยิ่งหนักเลยขนาดถอดฟิลเตอร์ไททันออกไปทั้งหมดเลยนะไม่คาดหวังอะไรกับมันแล้วไม่มีแรงจูงใจในการทำอะไรสักอย่างเลยรวมทั้งอธิบายแรงจูงใจของตัวละครออกมาแบบจับต้องให้มันได้ด้วยแต่กลับทำไม่ได้บทแม่งเละเทะแบบโอ้โหพอดโหกระจุยคือแบบอะไรก็ไม่รู้คือมึงจะเล่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะพฤติกรรมตัวละครกับบทคือเหมือนแม่งคนไปคนละทางกันอ่ะเหมือนแม่งลืมสมองไว้อ่ะไอ้เชี่ยมันแบบแปลงจริงผมยังคงคิดเหมือนเดิมผมยังคงเกลียดบทมิคาสาที่สุดเหมือนเดิมขนาดไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเหมือนแล้วนะขนาดไม่ทำเหมือนบทมิคาสาก็ยังเหี้ยอยู่ดีมิคาสาน่าจะเป็นตัวละครที่บทเลวร้ายสุดในเรื่องไปลองลงมากูให้ไอชิกิชิมะเดี๋ยวมึงมึนด้วยกูไม่รู้ความสัมพันธ์ของพวกนี้แม่งทำเหี้ยอะไรกันบทแจนอีกตัวหนึ่งทำไปทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกันรวมทั้งการเมืองที่ฉายโปรเจคเตอร์ให้ดูจับต้องการเมืองอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำแค่คนมาพูดว่าโลกข้างนอกมันโหดร้ายแต่หนังไม่เล่าเลยว่าหลังการล่มสลาย100 ปีที่แล้วปัจจุบันเนี้ยโลกนอกกำแพงโหดร้ายถึงขนาดไหนและโลกในกำแพงมีความสุขถึงขนาดไหนทำไมมึงถึงอยากให้อยู่ในกำแพงกันไม่อธิบายอะไรเลยมีแต่คนสู้กันมีคนสู้กันบอกอุดมการณ์ของตัวเองถูกต้องที่อะไรไม่รู้เถอะมายืนอธิบายฉันจะอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้ฉันก็อยากทำอย่างนี้ไม่ฉันจะให้นายทำอย่างนั้นแต่ไม่ขยายอะไรเลยเนี่ยกูกำลังจะขึ้นแล้วตอนเนี้ยก่อนมึงจะขึ้นปะเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าพี่ปะสปอยเต็มเรื่องเลยนะครับใครที่ไม่อยากดูก็ปิดเลยนะครับ โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับเปิดมาตอนแรกภาค2นะครับก็คือจะเป็นเอเลนวัยเด็กโดนพ่อจับฉีดยานะเหมือนจะมีอะไรเหมือนจะมีที่มาที่ไปว่านี่สิเหตุผลที่เอเลนแปลงร่างเป็นไททันได้พ่อจับฉีดยาแม่วิ่งเข้ามาเฮ้ยนี่คุณเป็นพ่อคนหรือเปล่าเฮ้ยพ่อคนก็ต้องเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวอะไรอย่ามายุ่งอยู่เป็นการทดลองฉันนะครับแล้วอยู่ก็มีทหารวิ่งเข้ามาจับแม่ไปส่วนพ่อเอเลนกับเอเลนซ่อนไว้2 คนเรื่องก็จบลงเท่านี้นะครับการทดลองพ่อโดนเผาอารมณ์เหมือนแบบเป็นการทดลองเขาเรียกอะไรผิดจารีตอะไรเงี้ยนะก็โดนเผาไปนะครับแม่ไปไหนไม่รู้พ่อไปไหนไม่รู้เอเลนไปอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่รู้ยันจบเรื่องไม่มีเฉลยไอ้เหี้ยแล้วสรุปมันเป็นไททันได้ไงวะพ่อไปไหนแม่ไปไหนก็ไม่มีพูดถึงในเนื้อเรื่องเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวก็ไม่มีนะจริงๆไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาว่าภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันแล้วที่แบบเอเลนเพิ่งช่วยเหลือเพื่อนๆกับพรรคพวกเสร็จในภาค 1ใช่ไหมมันก็โดนจับมาขังนะครับสถานที่ที่เป็นเหมือนกับฐานทัพของกองทัพอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอสถานที่ที่เขาบอกว่าเป็นห้องลับใต้ดินภาค 1หรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่ได้มีการขยายเพิ่มเติมเนาะว่าแบบนี่คือสถานที่ที่เราพูดไว้ในภาคที่แล้วนะว่านี่คือฐานลับของเราอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีพูดขนาดนั้นแต่เอาว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างกว้างแล้วกันแล้วค่อนข้างเป็นระเบียบประมาณนึงอะไรเงี้ยอาจจะสันนิษฐานได้แต่ก็ไม่คอนเฟิร์มเหมือนกันว่าใช่ฐานทัพลับในภาค 1ที่เขาเกิดไว้ไหมก็จะเป็นเอเลนโดนจับขังไว้ตรงกลางแล้วก็แบบฉันเป็นมนุษย์ด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าผู้บัญชาการใหญ่หรือเรียกว่าลุงดำเหมือนกันไม่รู้เรียกอะไรเรียกลุงดำจำชื่อไม่ได้ลุงดำเนี่ยแกก็นี่มันเป็นไททันมันต้องโดนฆ่าเราจะฆ่ามันเพราะมันเป็นไททันเอาละครับหน่วยสำรวจทุกคนมีปืนกันทุกคนยิงมันแต่ยังก่อนก็จะแบบให้แก้ต่างก็จะมีอาร์มินเข้ามาแก้ต่างแล้วอาร์มินแบบเริ่มใช้สมองนิดนึงละท่านครับแต่เอเลนเนี่ยเป็นท่านมีสตินะครับเขาเนี่ยน่าจะช่วยเราได้นะครับท่าน
เขาน่าจะอุดกำแพงได้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้ มีประโยชน์ได้แล้วครับท่านผมว่า ไอตัวฮันจิก็ใช่ท่านนี่เป็นไททันมีสติครั้งแรกที่เราเคยเห็น เราจะฆ่าไปโง่ๆแบบนี้ แล้วเราจะศึกษาไททันได้ยังไงท่านนี่มีสมองบ้างหรือเปล่าอะไรก็พูดไปประมาณนี้สักพักไอ้ลุงที่สนิทกับเอเลนตอนต้นเดินมาท่านครับอย่ายิง กูยังไม่ทันพูดเหี้ยเลยโดนยิง อุตส่าห์จะขยายกำลังจะขยายเรื่องและเหตุผล แต่ว่าโดนลุงตัดบท ไอ้เหี้ยกูอย่างหายช็อตเนี้ยคนอื่นพูดตั้งนานไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยไอ้ลุงที่เดินมาอย่าเอาโดนยิงแล้วไอ้เหี้ยกูงงเลยครับ คุณลุงนายพลชุดดำอ่ะ เออ ใช้อันที่เป็นไม้ตีที่เป็นเครื่องทรมานด้วยนะ SM อ่ะ ในยุคนั้นที่โลกล่มสลายแล้ว เอาไปเข้านิ้วไกลปืนแล้วกดยิงด้วย แล้วเขาพูดว่าไงพี่ไอลูกพี่เอเลนอะอะไรนะเอเลนเธอมีฝาแฝดอะไรปะแต่พูดไม่จบแต่ตายก่อนอะไรประมาณเนี้ยผมไม่มั่นใจนะแต่ประมาณนั้นอะคือเหมือนจะสำคัญแต่ไม่สำคัญหรอกเพราะเรื่องก็ไม่มีขยายเพิ่มอะไรเนาะพี่แกก็ตายเอเลนก็ไม่คุณพี่แค้นเริ่มแค้นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอลุงดำนี่มันโง่หรือมันฉลาดมันผู้บัญชาการได้ยังไงนะมนุษย์มันต้องเรียนรู้ไททันไหมวะไอ้เหี้ยอันนี้มึงก็แบบเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมกับพล็อตโฮตอนท้ายเรื่องนะแต่เอาเป็นว่า ก็แบบไอ้ลุงดำนี่ก็ไม่สนใจคือยิงแม่งให้หมดอะไรเงี้ยในระหว่างที่กำลังจะฆ่าตายเนี่ยคือก็จะมีช็อตที่แบบเหมือนอาร์มินมั้งหันไปหามิคาสะเธอไม่อะไรอาวอนไอเอเลนบ้างเลยหรือไงมิคาสะแทนที่จะไม่นะเอเลนอะไรเงี้ยถ้าเราคุ้นเคยกันอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามิคาสะคือจากภาคที่แล้วเนี่ยเราก็จำมาได้ว่าพอรู้ว่าเอเลนตายมิคาสะทำหน้าอะไรเงี้ยนะพอมาภาคนี้รู้เอเลนยังไม่ตายทำหน้าเหมือนเดิมคิดเหมือนกันตอนนั่งดูอะคิดว่ามิคาสะน่าจะเป็นคนที่ออกมาขวางอาจจะไม่พูดก็ได้แต่ออกมายืนข้างอามินเป็นการแสดงแบบปกป้องเพื่อนแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาเลยเหมือนมันไม่สนิทกันอะ3 คนอะเหมือนต่างคนต่างมาไม่ได้โตมาด้วยกันเขาไม่ได้เขียนความสัมพันธ์ของตัวละครให้มันเกาะกลุ่มแบบแน่นแฟ้นกันอะเขาจะเขียนก็ต่อเมื่อตัวละครนั้นจะต้องใช้หรือจะต้องพูดหรือจะต้องปกป้องใครแสดงมุมมองทัศนคติออกมามันจะค่อยถูกใช้เหมือนคนไม่รู้จักกันเราเลยรู้สึกไม่อินไปกับมันขอขยายตรงนี้ด้วยผมเดี๋ยวเขาจะหาว่าด่าอย่างเดียวผมขอชมนะที่เลือกใช้ลุงชุดดำเพราะว่ามันทำให้แยกฝ่ายออกว่าฝ่ายไหนอยู่ทำอะไรสนับสนุนใครเวลาดูอ่ะเข้าใจได้ทันทีถ้าสมมติเอาชุดเดียวกันหมดมายืนอ่ะผมว่าอาจจะงงอันนี้ขอชมทำดีปรับปรุงมาใช้ใหม่ดีหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีไททันเกาะกระโดดลงมาตุ้มมองซ้ายมองขวาหยิบเอเลนไปจกไปเลยมองหน้ามิคาสะ1 ทีมิคาสะมองจกกันไปแก๊งลุงดำกับกองทัพแกเนี่ยก็หมดบทเลยนะครับเดี๋ยวมีบทอีกท้ายเรื่อง รู้ว่ากูนั่งดูอยู่แบบไอ้ท่านเกาะกระโดดมาตุ้มไอ้แก๊งเอเลนอ่ะไปฟันปุ๊ชิงฟันไม่เข้าอันนี้ดีอันนี้บอกว่าเฉลยว่าดาบไม่สามารถฟันเข้าแล้วมันปกป้องท้ายทอยเป็นด้วยแปลว่ามันเป็นไททันที่มีสติน่าสนใจดีกูกำลังชมเท่านั้นแหละตัดภาพมาลุงแงกอยู่ใต้กองดินกูดินหัวหน้าเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมฆ่าตัวละครทิ้งแบบนี้ทำไมมันดูไม่มีความเก่งความสามารถหรือว่าใช้ลูกน้องมาเป็นโล่บางหินอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนที่คุณเบนเล่าแล้วเรื่องก็ข้ามไปเลยไม่ได้มีฉากที่เป็นคำใบ้หรือบ่งบอกอะไรเลยในที่มันจะกลับมาในตอนท้ายก็แค่ตรงนี้ไม่ต้องมีบทกูก็ตัดบททิ้งเลยก็ตัดไปเลยไม่ทิ้งเศษขนมปังอะไรทั้งนั้นไม่จำเป็นอย่าเข้าไปเล่าตรงๆเอาทีหลังเนี่ยเห็นไหมอยากใช้ค่อยหยิบมาใช่เขาก็จะแบ่งเส้นเรื่องเป็น2 เส้นละก็คือเส้นแรกเนี่ยก็คือเส้นชิกิชิมะบินไปนะครับกับเอเรนก็คือเขาเหมือนจะแอบสปอยเรานิดหน่อยว่าไอ้ไททันเกาะคนนั้นก็คือชิกิชิมะนั่นแหละที่มาเอาตัวเอเรนไปนะครับเส้นเรื่องที่2ก็คือไอ้พวกพระเอกที่ยังเหลืออยู่ทั้งหมดตั้งใจที่จะไปเอาระเบิดด้านที่เอเรนเคยเหยียบไว้ในภาค 1เนี่ยมาอุดรูกำแพงแล้วทำให้มันระเบิดเศษข้างบนเนี่ยมันจะได้มาอุดข้างล่างอะไรอย่างงี้นะครับน่าจะเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้เขาก็เลยพยายามจะกลับไปที่บ้านเกิดพวกเอเรนกันเส้นเรื่องแบ่งเป็น2 เส้นอย่างเงี้ยเอาเส้นเอเรนก่อนนะใช่เอาเส้นเอเรนก่อนแล้วกันเส้นเอเรนก็ตื่นมาแบบอุ้ยที่ไหนครับเนี่ยงงเจอห้องขาวๆมีเครื่องเล่นเพลงยุคเก่าอยู่ห้องตัวหนึ่งแล้วก็เจอชิกิชิมะหล่อเท่ใส่ชุดขาวแดกไวน์ขาวคุณเป็นว่าห้องนี้อยู่ที่ไหนกูไม่รู้เหี้ยห้องที่มีทุกอย่างนี้พร้อมอยู่ที่ไหนห้องใต้ดินมั้งในเขตไหนอันนี้แบบมันไม่เรื่องไม่ได้บอกแต่ว่าคาดเดาจะเป็นเขตแบบว่าเขตที่มันรกร้าง
ข้างนอกกำแพงสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยที่นั้นต้องมีไฟฟ้าด้วยต้องมีไฟฟ้าด้วยต้องมีตู้เล่นซีดีด้วยใช่ต้องมีห้องเก็บไวน์ด้วยใช่พี่ถูกไหมถูกพี่เพราะว่าแล้วก็ที่ต้องมีไฟฟ้าเพราะว่ามึงฉายโปรเจคเตอร์ให้กันดูนี่เรื่องนี้เล่าไม่ต้องใช้แฟลชแบ็กจากดิกูฉายโปรเจคเตอร์ให้ดูเลยอยู่ที่ไหนอะตอนแรกกูไม่สงสัยตอนกูสงสัยแล้วบ้านพ่อนายกรัฐมนตรีมันกูไม่รู้เหมือนกันในขณะที่ขอบเขตเนี้ยโลกมันล่มสลายแล้วแปลว่าที่นี่จะต้องมีสักที่หนึ่งที่มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีห้องที่เอาไว้เก็บไวน์มีไว้เก็บแก้วที่นี้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกำแพงถ้าอยู่ไกลก็แปลว่าชิกิชิมะจะใช้เวลาเดินทางนานมากมาหาแก๊งมิคาสะและกลับไปห้องนี้เพราะมันไม่มีหน้าต่างนี่น่าต้องมีแอร์นะดูไม่เหมือนเกิดขึ้นในโลกเยี่ยนี้เลยเพราะว่าหลังตอนจบหรือตอนดูฟุตเทจมันบอกแล้วว่าโลกล่มสลายเลยใช่ถ้ามันจะกลับไปมาหาพวกแก๊งเอเลนมิคาสะได้แปลว่าสถานที่นี้ต้องอยู่ใกล้กำแพงแต่ในขอบเขตที่ใกล้กำแพงตามที่เรื่องมันเล่าไม่เอาตีความเลยนะไม่มีเทคโนโลยีห้องนี้อยู่ที่ไหนก็เอเลนก็งงเงี้ยที่ไหนครับคุณอิชิบะที่ไหนครับเฮ้ยมึงฟังกูก่อนนี่กูเปิดโปรเจคเตอร์ให้ดูเลยปั๊บนี่มีการทดลองนะเอาคนมันทำเป็นไททันนะทำไททันยังไงไม่รู้ไม่อธิบายเพิ่มด้วยขนาดนักศึกษามหาลัยนักศึกษานักเรียนมัธยมปลายซื้อของมินิมาร์ทมันกลายเป็นไททันได้กูก็ไม่รู้มันผ่านเชื้อผ่านน้ำโลกเฮียอะไรคือแบบกูก็ไม่รู้เกิดการแพร่ระบาดในส่วนไหนเริ่มต้นจากจุดไหนจากการทดลองที่ผิดพลาดหรือตั้งใจว่ามีคนเอาไปปล่อยแล้วระดับวงแพร่กระจายเริ่มจากจุดไหนไปถึงส่วนไหนในประเทศในโลกเรื่องแม่งไม่อธิบายไม่ขยายเลยเว้ยคือมันเล่าแบบควายๆเลยเล่าแบบก็คือเกิดจากการทดลองนี่แหละแล้วก็มนุษย์อยู่ก็แปลงเป็นไททันได้ทีละคน2 คน3 คนมึงไม่บอกมึงทำยังไงมึงฉีดกันยังไงคือยังไงเข็มมันตกคนเลยลองมาฉีดแล้วมันแพร่เชื้อด้วยยังไงด้วยการกัดกันหรือกินกันเหมือนซอมบี้และ Resident Evil หรือยังไงมันเหมือนยังไงกินขาข้างหลังอะไรไม่บอกสำหรับคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สำคัญแต่สำหรับการเล่าเรื่องนั้นสำคัญเพราะว่ามันจะขยายว่าโลกนั้นล่มสลายมากถึงขนาดไหนถ้ามันไม่เล่ามันก็จะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันก็แค่จะน่ากลัวจังจ้ะเราก็มีโอกาสไปอยู่ข้างนอกสิถ้ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเราพกอาวุธไปข้างนอกมันก็อยู่ได้ใช่ไหมล่ะมันจะเกิด what if ต่างๆขึ้นได้ถ้ามันเล่าเรื่องไม่คมแล้วก็ไม่แข็งมันต้องบอกว่ามีการแบบบอกเพิ่มเติมด้วยว่ามันจะเป็นหลักฐานเพิ่มเติมด้วยว่าทำไมพวกเอเลนถึงแปลงเป็นไททันได้นึกออกไหมในเรื่องมันจะเหมือนมีการบอกด้วยว่าเพราะว่ามึงเกิดวิวัฒนาการขึ้นไงล่ะเอเลนแล้ววิวัฒนาการได้ยังไงแล้วที่พ่อมึงฉีดตอนต้นนั่นเกี่ยวไหมหรืออะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราจะตีความต่างจากในมังงะต้นฉบับไปเลยนะแปลว่าการที่พ่อมันฉีดให้เนี่ยอาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้ถูกไหมและคำพูดของชิกิชิมะที่บอกว่าที่มึงแปลงร่างเป็นไททันได้เพราะว่ามึงเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ไงล่ะอะไรเงี้ยมันเราอาจจะอ้างอิงจากคำพูดนี้ได้นะถ้าเราไม่อ้างอิงจากการ์ตูนแต่มันก็ไม่มีการอธิบายเพิ่มก็ไม่อ้างอิงจากการ์ตูนเลยเอาในเนื้อเรื่องมันอย่างเดียวเนื้อเรื่องมันก็ไม่บอกแล้วเนื้อเรื่องแม่งไม่ยอมเล่าเรื่องพ่อด้วยไม่ยอมมีอะไรมาอธิบายหรือขยายว่าพ่อนายนะเคยทำงานให้องค์กรนั่นยังไงล่ะนายก็เลยพิเศษคุณไม่ก็แค่เอาพ่อมาฉีดยาแล้วก็หายไปเลยทำไมถึงไม่เล่าพ่อถ้าอยากให้เอเลนเป็นคนพิเศษทำไมถึงไม่เล่าผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยจะได้เข้าใจกันอีกเช่นกันจะรอให้หนังป้อนอย่างเดียวเลยเหรอจะไม่คิดเองเหรอนี่พาร์ทเล่าเรื่องไม่ใช่พาร์ทตีความหนังจะต้องเล่าแบบเนื้อเรื่องนั้นเดินไปอะไรทำอะไรอธิบายตรงขยายส่วนที่มันเป็นส่วนพาร์ทตีความอย่างในตอนจบหรืออาจจะเป็นในท้องฟ้าเห็นนกเราก็ตีความมันคืออิสระมันคือการได้โบยบินการไม่ถูกกักขังนั่นคือพาร์ทตีความหรืออาจจะเป็นกำแพงพังแล้วไปยืนตอนท้ายแบบมองดูออกมาแล้วสินะในที่สุดก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่ได้อยากใช้นั่นคือพาร์ทตีความแต่พาร์ทเล่าเรื่องมันจะใช้การตีความไม่ได้มันจะให้ทฤษฎีในการดูของคนนั้นแบบมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ไม่ว่าคุณจะตั้งทฤษฎีไหนมามันถูกต้องหมดเพราะว่าคุณตั้งให้มันถูกแล้วคุณก็หาเหตุผลมารองรับ100 คนดูมี100 ทฤษฎีมันถูกต้องหมดเลยไม่ได้มีทฤษฎีไหนผิดเพราะว่าทุกทฤษฎีเรื่องมันไม่ได้เล่าแต่ในเรื่องเนี้ยมันคือพาร์ทเล่าเรื่องฉะนั้นจะต้องเล่าเว้ยจะมาปล่อยให้คิดเองไม่ได้ไม่งั้นเรื่องก็ไหลไปเรื่อยออกนอกขอบเขตการเล่าเรื่องหมดเลยป้อนกูเถอะกูว่าให้ละเรื่องเนี้ยป้อนอะไรกูก็ได้มันไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเคี้ยวเลยแล้วนั่นแหละชิกิชิมะก็บอกว่าเอเลนงั้นนายไปร่วมมือกับฉันดีกว่ารู้ไหมว่าทำไมโลกมันถึงเป็นอย่างนี้เอเลนนั่นเป็นเพราะว่ามนุษย์ลืมความกลัวที่มีต่อไททันไปแล้วรัฐบาลเนี่ยมันก็เลยให้ไททันมาแดกคนมนุษย์เนี่ยมันจะได้รู้ว่าไททันมันน่ากลัวแค่ไหนเข้าใจไหมเอเลนเหมือนกับเด็ก
สมัยนี้ที่ตามมาเวลดีซียุค50-60ไม่ทัน แล้วเขากลัวว่าจะไม่มีใครตามเรื่องราวได้อีกแล้วว่าใครต้องกำเนิดมาจากไหนเขาก็จะรีเซ็ตจักรวาลใหม่อารมณ์นั้นให้แบบจุดเริ่มต้นฮีโร่ตัวนี้มาจากนี้นะอะไรเงี้ยเหรอไหมฟิลนั้นเขากลัวว่าโอ้ยมนุษย์เนี่ยจะลืมความกลัวยุคอดีตไปแล้ว เราต้องสร้างความกลัวเนี่ยขึ้นมาใหม่ คนเลยจะได้แบบไม่กล้าปฏิวัติเราไม่กล้าทรยศเรา คนจะได้กลัวไททันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยฟิลนั้นเขากลัวไททันเขาไม่ได้กลัวรัฐบาลเขารัฐบาลเขาอยากให้โลกกลัวว่าข้างนอกเป็นไททันข้างนอกอยู่ไม่ได้หรอกก็เลยให้อยู่ข้างในใช่ครับเขากลัวคนแบบเอเลนนี่มันโกงมันนกชัดๆเนี่ยเขากลัวคนแบบนี้ครับพี่ซึ่งเรื่องก็ไม่ได้เล่าเรื่องรัฐบาลด้วยก็ไม่ได้เล่าเลยครับใครเป็นหัวหน้าใครเป็นอะไรไม่มีเลยครับพี่มีทหารเล่าเองครับไม่มีการประชุมว่าแบบเราจะปล่อยให้คนออกมาข้างนอกไม่ได้นะไม่ครับแต่ว่าพวกเขามีสลาดนะครับนายไม่มนุษย์นะมันต้องอยู่ข้างในเกิดปล่อยเข้ามาเผ่าพันธุ์มนุษย์ล่มสลายขึ้นทำยังไงให้พวกเขาสืบพันธุ์กันอยู่ในกำแพงดีกว่าไม่ได้มี2ขั้วอุดมการณ์ในโต๊ะประชุมเถียงกันไม่มีครับไม่มีเอาคนมายืนแพร่มกูงงมากกูดูไปกูงงตลอดเลยว่าเล่าการเมืองกันแบบนี้เหรอเล่าอย่างนี้แหละเล่าการเมืองกันแบบนี้เหรอเอาฟุตเทจมาให้ดูนะโอ้โหจริงๆจะใส่พริกซีฟใส่อะไรมาโต๊ะประชุมนี้ก็ได้นะเป็นแบบตัวแทนรัฐบาลเลยใช่ไม่มีแต่ผมคิดเหมือนกันว่ามันน่าจะต้องมีโต๊ะนอกกำแพงเป็นโต๊ะที่แบบอยู่ในห้องที่แบบทันสมัยขึ้นอ่ะอาจจะเป็นโลกปัจจุบันแล้วมีฝ่ายแบบทำลายกำแพงครับปลดปล่อยคนอิสระแล้วพวกเราหาทางกำจัดไททันไม่เอาเราจะต้องควบคุมคนให้คนอยู่ในกำแพงเดี๋ยวคนสูญสิ้นล่มสลายหมดโลกเราขาดมนุษย์ไปยังไงทำไงมันจะต้องมีขั้ว2ฝ่ายที่บ่งบอกเลยแล้วมันทำให้คนดูว่าเฮ้ยฝ่ายนี้แม่งก็พูดถูกแต่เดี๋ยวก่อนนะฝ่ายนี้แม่งก็พูดถูกมันถูกทั้ง2ฝ่ายเลยว่ะเราจะเชื่อฝ่ายไหนดีวะมันทำให้คนดูรู้สึกเอ็นเอียงไปและเชื่อมั่นว่ารัฐบาลทั้ง2ฝ่ายนั้นสามารถทำได้แต่อันนี้ไม่เอาชิกิชิมะมายืนแพร่มเอาคุณลุงชุดดำมายืนแพร่มทั้งที่มันสามารถเล่าอันนี้ได้นะเหมือนคุณเบนพูดเลยเอาพีคเอาใครก็ได้ที่อยู่ในเรื่องไททันช่วงแรกมายืนพูดกันได้ในโต๊ะห้องประชุมเล่านาทีนึงเข้าใจแล้วแต่ไม่ทำเอาชิกิชิมะนั่นแหละมีใบแอบทหารนะฉันทนทหารต้องตายไม่ไหวแล้วทหารทำไมทหารต้องตายหัวสบานแย่มากเอเลนเดี๋ยวนายกับฉันนะเอาระเบิดไปอุดรูกำแพงนะได้ครับคุณชิกิชิมะอุดมการณ์อย่างนี้ได้เลยครับเอาด้วยครับพี่ถึงแม้ภาคหนึ่งพี่จะดูดปากเมียผมพี่จะเอาแอปเปิลให้เมียผมแดกพี่จะสั่งผมบินไปเพราะผมจะตายหาได้ครับพี่ผมเอาด้วยพี่กูคิดเหมือนกันกูคิดเหมือนมึงเลยกูถ้าเป็นกูเป็นเอเลนนะกูจะถามมึงทำอะไรไทยมึงทำอะไรมิคาสะแต่ระหว่างที่มันคุยกันมันไม่พูดเรื่องมิคาสะเลยเว้ยกูถึงบอกไม่มีเรื่องมิคาสะติดอยู่ในใจเอเลนเลยกูถึงบอกกูพูดเหมือนในภาคหนึ่งเป๊ะมันไม่ได้รู้สึกมันไม่ได้รักกันหรอกมันจะรักกันก็ต่อเมื่อเรื่องอยากให้รักถ้าเป็นกูถามแล้วมึงทำไมมึงมีสิทธิ์จูบปากมิคาสะมึงทำอะไรมามึงไปเจอมิคาสะที่ไหนเอามิคาสะไปเก็บไว้ไหนฝึกเธอยังไงไม่อันนี้แพร่มแผนการกันไม่มีมิคาสะอยู่ในใจเลยเอเลนก็เชื่อหมดใจได้ครับพี่เอาพี่ว่าไงผมเอาด้วยครับพี่เรื่องก็เป็นอย่างนั้นครับผมคอยตามคนง่ายเลยโอ้ยอันนี้ก็เส้นเรื่องแรกนะครับต่อมาเส้นเรื่อง2ไอ้พวกแจนพวกอามินพวกมิคาสะพวกซาชาขึ้นรถกันมาแล้วก็กำลังจะไปขนระเบิดมาอุดกำแพงนะเขาก็นั่งรถกันไปเปิดมาเนี่ยมิคาสะมาก่อนเลยฉันความจำเสื่อมตอนนั้นแหละที่ฉันได้เจอกับคุณชิกิชิมะฉันความจำเสื่อมทั้งร่างกายจิตใจจำอะไรไม่ได้เลยซาชาก็บอกว่างั้นเธอก็ได้เขาฝึกฝนเฉยๆใช่ไหมอารมณ์มันแบบมึงไม่ได้โดนเยสใช่ไหมอะไรแบบนี้กูจำได้เขาช่วยเธอฝึกฝนใช่ไหมแค่นั้นใช่ไหมแทนที่จะเยสหรือโนมันไม่ตอบมีสายไม่ตอบกูก็ยังไม่เข้าใจเว้ยว่าเขาใส่เมสเสจพวกนี้เข้ามาทำไมหนังรักพี่แบบพี่พูดมันคือหนังรักกูบอกแล้วไม่ว่ามึงจะพูดยังไงมันคือหนังรักในคาบสงครามที่ใช้สกินไททันแบบฟอร์ดไนท์ตีความได้นะว่าชิกิชิมะเนี่ยน่าจะ NTR มิคาสะไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าน่าจะโดนแล้วจริงๆนะครับมิคาสะไม่ตอบเขาบอกว่าถ้าอยากจะไปให้ได้ไกลกว่าเดิมจะต้องทิ้งสิ่งสำคัญเอาไว้ข้างหลังฉันก็เลยตั้งใจฝึกฝนอะไรมานี้นะครับซาชาก็ไม่รู้พูดที่อะไรก็เอามันฝรั่งให้แดกไม่แดกไม่พูดเฮียอะไรเลยไม่อธิบายเฮียอะไรเลยจังหวะอธิบายไม่อธิบายเวลามีเยอะแยะตรงเนี้ยไม่อธิบายนั่งอยู่บนรถตั้งนานไม่ยอมพูดนะไปเล่าเรื่องไอ้แจนเล่าทำไมก็ไม่รู้ไอ้
ไอพี่เบิ้มอ่ะพี่เบิ้มไม่รู้ชื่ออะไรพี่เบิ้มเรียกพี่เบิ้มกันพี่เบิ้มแบบเอ้ยไอแจนมึงแม่งมาที่หน่วยสำรวจทำไมวะมึงเป็นองครักษ์ชั้นไหนกันอยู่ละไอแจนแม่งอ๋อก็ข้างในกำแพงอ่ะมีไททันอยู่ตัวหนึ่งอยู่บ้านกูดิพ่อกูเนี่ยแหละแบบชอบจี้เจ้าการนู่นนี่นั่นกูโคตรเบื่อเลยเฮียกูมาให้ไททันแดกเองข้างนอกดีกว่าอะไรประมาณนี้คือพูดประมาณนี้พี่เบิ้มก็อย่างน้อยมึงก็มีพ่อนะเว้ยกูไม่มีใครเลยด้วยกูต้องดูแลน้องสาวเว้ยอามินก็อะไรไม่รู้ก็ไม่ได้ดูฉลาดเท่าไหร่ก็เล่าไปเรื่อยเหมือนจะคู่ซาชานิดๆอะมีแบบฟิลเหมือนอย่างนั้นนิดนึงก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นการเพิ่มปมให้เราแบบรู้จักตัวละครเพิ่มขึ้นว่าแบบแจนมีพ่อขี้บ่นนะไอพี่เบิ้มเนี่ยมีน้องสาวต้องดูแลนะมีน้องชายต้องดูแลนะเป็นเสาหลักครอบครัวนะอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ถึงละนะครับถึงบ้านเกิดไอ้พวกเอเรนมิกาซาอะไรละก็ไปเอาระเบิดกันมาขนระเบิดขึ้นมารถปั๊บก็พากันไปจะไปอุดรูในตอนนั่นแหละที่เขาก็ได้เจอกับชิกิชิบะกับเอเรนปรากฏตัวมาพอดีพี่อยากเล่าไว้ตรงนี้ก่อนหน้านี้เอเลนอ่ะกับไอชิกิชิมะน่ะมันไปนัดเจอกับกองกำลังสะสมอาวุธเอาไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นอาวุธจากโลกเก่าพวกปืนสมไว้ทั้งนั้นพวกปืนพวกบาซูก้าอะไรพวกเนี้ยเราก็บอกว่าถ้างั้นน่ะเราจะไปถล่มกำแพงกันเพื่อทำให้คนเกิดความกลัวกูนั่งดูตะกะเหี้ยอะไรวะฉันจะปฏิวัติฉันจะทำให้คนกลัวไททันด้วยการถล่มกำแพงเข้าไปข้างในทุกชั้นกูจะระเบิดให้หมดอันนี้คือหลังจากที่เจอพวกมิกาซานะอยู่ก็พูดเลยกูจะเอาระเบิดนี้ไประเบิดกำแพงชั้นกลางและกำแพงชั้นในต่ออีกทีหนึ่งแล้วให้ไททันวิ่งเข้าไปแดกคนในกำแพงชั้นกลางแล้วกูจะทำยังไงก็ไม่รู้อีกทีหนึ่งในกำแพงชั้นในแล้วกูจะให้คน แล้วกูจะให้ไททันไปแดกคนในกำแพงชั้นในที่มีรัฐบาลหัวครัวอยู่อีกทีหนึ่งแย่เพื่อเป็นการปฏิวัติและบ่งบอกว่าทุกคนต้องกลัวไททันใช่นี่แหละวิธีการปฏิวัติเราจะได้เห็นว่ารัฐบาลที่มันดูแลคนจากข้างในมันไม่ได้รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเอาละข่าวนี้แหละกูจะเป็นคนปกครองเองเราเรื่องเล่าไหมว่ารัฐบาลที่กำแพงชั้นในปกครองเป็นแบบไหนไม่รู้พี่น่าจะเล่าแค่นี้แหละเล่าแค่แบบว่าแต่กำแพงชั้นนอกเนาะให้พอแบบไททันเข้ามาแดกคนข้างนอกกุ้มกิ่มคนจะได้หนีเข้ามาข้างในจะได้แบบคนจะได้ไม่มีที่อยู่บ้างขึ้นเนาะคนจะได้แบบดูแลยากขึ้นตายหาแม่งให้หมดเลยเฮียติดโรคติดเฮียแล้วก็ตายแม่งให้หมดอะไรสัตว์ไม่มีกันที่หรือที่อยู่อะไรเฮียแม่งชั้นนอกอยู่เวรเนี่ยกูไม่เข้าใจตรรกะนี้เลยเว้ยตรรกะที่เข้าไประเบิดแล้วทำให้คนกลัวกูไม่เข้าใจเหมือนกันกูไม่เข้าใจเลยคือตอนเนี้ยเผื่อใครตามไม่ทันนะก็คือชิกิชิมะมันทรยศเว้ยมันทรยศรัฐบาลตัวเองมันแทนที่มันจะช่วยพวกเอเลนอุดกำแพงข้างนอกใช่ไหมมันจะเอาระเบิดไประเบิดกำแพงข้างตรงกลางกับชั้นในแทนเพื่อให้ไททันวิ่งเข้าไปแดกคนให้หมดคือไม่ได้ให้หมดแต่ว่าจะประมาณว่าแบบให้คนเห็นถึงความเลวร้ายของรัฐบาลอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะแสดงตนเป็นผู้กอบกู้อะไรประมาณเนี้ยกอบกู้ด้วยอะไรด้วยการเป็นไททันเกาะมาช่วยก็อาจจะแบบว่าทหารมาแล้วทหารก็ช่วยกันปราบปิ้วกำจัดไททันได้หมดแล้วคนก็จะเทิดทูนเขาทหารของใครตอบกูก่อนทหารของใครลูกน้องมึงมีอยู่4-5ตัวเชื่อทหารมาช่วยต่อคุณทีกูก็ไม่รู้มึงไม่ได้มีกองทัพด้วยซ้ำไอตอนที่มันยืนแพร่มกันมันมีลูกน้องอยู่4-5ตัวกูไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วทีนี้ถ้าเกิดกูยังจำกันได้ในตอนต้นเรื่องชิกิชิมะมันเป็นไททันเกาะมันไปเอาตัวเอเลนมาแล้วมันเอาระเบิดไปอุดรูหาพ่อเลยมึงก็เตะกระแพงเขาสิไอ้เหี้ยแล้วมันจะไปเอาระเบิดหาพ่อมันเลยแล้วระเบิดก็ระเบิดชั้นเดียวไอ้เหี้ยชั้นในมึงก็ต้องเตะกระแพงอยู่ดีไอ้สัตว์มึงเตะ2 ทีไม่เป็นไรหรอกมั้งกระแพงชั้นกลางชั้นในไอ้เหี้ยจะระเบิดมาเลยก็กำแพงมันหนาไงพี่คือพวกมึงทำเหมือนระเบิดที่นี่มันสำคัญกับเรื่องมากท่านอยากให้คุณดูตอนที่กำแพงชั้นบนไม่ใช่ชั้นบนกำแพงขอบข้างบนโดนระเบิดกำแพงแม่งหนาเท่าเนี้ยที่พวกมันไปยืนกันเพราะว่าไททันเกาะต่อยแตกเชื่อกูไหมแทงเขา6-7 ทีก็แตกแล้วมันไม่ว่ากำแพงไม่ได้หนาเลยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กำแพงที่เหมือนกับในการ์ตูนนะที่แบบใช้ไททันอยากสร้างมันบอกเองว่ามนุษย์สร้างนะกำแพงเฮี้ยเนี่ยแล้วแม่งโคตรบางเลยประมาณ3 คนต่อกันแล้วระเบิดมี1 ลูกมึงระเบิดกำแพงกลางแล้วกำแพงในมึงจะทำยังไงมึงก็ต้องเตะจนแตกอยู่ดีแล้วมึงเป็นคนเก่งมากใครจะหยุดยั้งมึงได้ถ้าสมมติมึงกำลังต่อยกำแพงอยู่มีพวกเราเข้ามาขวางมันเถอะใครจะขวางมึงกูไม่เข้าใจตรรกะนี่สุดๆเลยกูดูไปกูขมวดคิ้วไปนี่มันเส้นเรื่องอะไรแรงจูงใจตัวละครมันทำอะไรแบบนี้ก็ไปทำไมวะมึงมีพลังอีแบบมึงจะ
พลังมึงระดับครองโลกได้มึงจะซีเรียสระเบิดนี้ทำไมอ่ะมิสไซล์ตอร์ปิโดยิงมึงยังไม่เข้าเลยแล้วไอชิกิชิมะแปลงร่างได้ไงก็ไม่รู้ไม่มีการเฉลยนะไม่ได้บอกนั่นแหละแล้วอยากแปลงก็แปลงเลยแต่อยากแปลงก็แปลงแล้วทีนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเอเลนบอกเอ้าตอนแรกพี่ไม่ได้พูดงี้นี่แล้วกลับมาสู้อีกรอบซัดกันอีกรอบเอเลนชักมีดชักดาบมาแล้วใบมีด3 มิติย่าโดนกระทืบแพ้เหมือนเดิมฝีมือต่างเกินเสร็จแล้วหันไปหามิกาสะใช่ไหมล่ะมิกาสะ เธอเนี่ยโอ้ยไอเอเลนเนี่ยฉันไม่รู้เธอมองเห็นอะไรในตัวมันนะไม่เห็นจะมีอะไรดีเลยเฮ้เอเลนก็แกจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันรู้หมดแหละเมียแกน่ะแฉแกฉันฟังหมดแล้วใช่ไหมล่ะแฟนเก่าเขาจะว่าแฟนเก่าอะแฟนเก่าแกแฉแกฉันฟังหมดแล้วเสือกอยากแพร่มที่ผ่านมามิคาสาไม่แพร่มเนี่ยพอมาตอนเนี้ยแพร่มมาชิกิชิมะฟังว่าแกมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กูว่ามิคาสาเฮี้ยสุดในเรื่องละถ้าเป็นคนน่ะคือมิคาสาเนี่ยจำได้ไหมตอนแรกมันบอกความจำเสื่อมจำได้ตอนอยู่บนรถสักพักนะอันนี้ผมเดาเองนะคือเรื่องไม่เฉลยฝึกกันไปสักพักหนึ่งอาจจะความจำกลับมาพอความจำกลับมาเนี่ยก็เลยเอเลนกระจอกมากเลยเธอเอเลนไม่มีที่อะไรดีเลยเธออันนี้คงบ่นง่ายฟังเงี้ยประมาณเนี้ยเพราะว่าชิกิชิมะมันเป็นคนพูดออกมาจากปากเลยว่าแฟนเก่านายเล่าให้ฉันฟังมีกษัตริย์หน้าเหรอเอ้ยอย่าพูด นี่มันเรื่องที่เรารู้กัน2 คนฉันอุตส่าห์บอกคุณแล้วนะว่าคุณเก็บความลับได้ไหมเนี่ยคุณเก็บไม่ได้จริงๆนะแต่ตอนนั้นคุณบอกว่าเก็บได้รู้กัน2 คนตอนนี้คนรู้กันเป็น10แล้วคุณพูดอะไรน่ะหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะคนมีภาษาไม่เฮี้ยมากเฮี้ยจริงไอ้เฮี้ยจริงมันดูดปากนี่แหละโทเอเลนมันตบว่ามิคาสามันตบมั้งแล้วยีชิมะตบนี่กูขยี้ปากใส่มึงเลยแล้วมิคาสาแทนที่จะแบบโดนดึงมาแล้วสะบัดออกให้เขาขยี้ประมาณ3-4 วิคือกูไม่ด่าแล้วอ่ะกูนั่งดูเอาทำเฮี้ยแล้วก็ทำมันควรจะดึงมาแล้วมันควรจะแบบมิคาสามีคิวต่อสู้มึงอาจจะบล็อกมึงอาจจะขัดขืนหรือว่าโดนจูบไปโดนแบบปึ๊บไปนิดนึงแล้วแบบผลักออกอันนี้ให้เขาขยี้เลยไอเนี้ยไอเฮี้ยนั่นก็เม้มเลย ความเฮี้ยนั่นเตะตัดขามิคาสาล้มลงตึงกระทืบต่อกูโอ้โหแล้วมิคาสายังห่วงใยส้นตีนนี่อีกอะตอนท้ายอะเดี๋ยวกูจะไปพูดตอนท้ายต่อเดี๋ยวห่วงใยมันทำเฮี้ยอะไรมึงเป็นอะไรไม่ได้ห่วงใยเอเลยละถ้าเป็นกูนะกูมิคาสาที่กูรู้จักสมมติอ้างอิงจากการ์ตูนก็ได้ต่อยไอเฮี้ยชิกิชิมะละมี2 แบบต่อยชิกิชิมะกับวิ่งเข้าไปดูแลเอเลนไม่ทำแต่เรื่องเฮี้ยนี่ฉีกมาให้เขาจูบปวดมั่วมากแล้วเป็นเฮี้ยอะไรกับเรื่องรักๆใคร่ๆกันเป็นอะไรนี่แล้วตอนไอ้มิคาสะโดนกระทืบเอเลนบอกอย่าทำมิคาสะนะไอสัตว์เป็นกูโดนแฉขนาดนั้นเลยกูโดนแฉเขาตัวเองไม่มีอะไรแล้วกูโกรธอย่าเอามือสกปรกมาแต่ต้องเธอนะวิ่งไปต่อยต่อเป็นกูโกรธมิคาสะแทนไอ้เฮี้ยชิกิชิมะเองนะเอาจริงนี่อีนางนี่มันแฉกูเละเลยนะไอเบนอะเคยคบกับเบนนะเบนเขาแบบหน้าจอก็เป็นดูดีแหละแล้วหลังจอนี่ใส่เฮี้ยมากจานก็ไม่ล้างกินข้าวก็ดึกก็จานกองไว้ด้วยไม่ค่อยล้างเนี่ยมึงโดนแฉแบบเนี้ยมึงจะไปช่วยจริงป่ะมึงก็ยังห่วงใยมันจริงป่ะอย่านะอย่าทำเธอมึงเชื่อป่ะหมดเนี่ยตัวละครธงแดงหมดคือชอบคนเฮี้ยอยากคบกับคนเฮี้ยทั้งนั้นแล้วเขาก็จะบอกก็โลกมันพังไงตากะมันก็เลยเป็นแบบนั้นว่ามันเขียนตัวละครออกมามั่วไม่ดีขนาดไม่อ้างอิงกับมังงะแล้วนะผมไม่ได้คาดหวังมันจะต้องเหมือนมังงะนะเพราะว่าใจผมถอดออกไปแล้วครับแต่แรงจูงใจตัวละครมันมั่วมากคุณฟังมาขนาดไหนคุณน่าจะพอเข้าใจว่ามันเละขนาดไหนนะบทวิทยาศาสตร์นี่แม่งแย่ที่สุดแล้วอันดับ1 number 1เลยแล้วหลังนั้นไงมันก็ต่อสู้มันก็แบบชลมุนกันพี่เบิ้มจะเอาอะไรนะเครื่องขึ้นย้าย3 มิติไปชนกับเสานาฬิกาแล้วจะดึงลงมาดึงเสานาฬิกาให้มันแบบจะให้มันหล่นมาใส่ระเบิดแล้วระเบิดก็เลยระเบิดตุ้มกูบอกว่าไอ้เหี้ยนั่นกูไม่รู้มันฉลาดหรือเปล่าแหมมีพลังเยอะเหลือเกินฉลาดเลยมึงก็ให้พี่เบิ้มดึงมีระยะเวลาดึงแทนถ้ามึงจะฆ่ามันสั่งลูกน้องจะเอาปืนยิงไม่มันดึงจนมันถล่มแล้วค่อยสั่งลูกน้องเอาปืนยิงใช่มีเวลาตั้งนานใช่ไหมใช่มันถ่างเวลานานมากกว่าแล้วก็แม่งจะดึงเลยดึงรอบแรกไม่ทันนะมึงแม่งไม่สั่งให้คนยิงพี่เบิ้มตัวแดงแล้วแม่งมีแต่เลือดแม่งก็ดึงลงมาจนทับจนได้โอ้โหพวกมึงคือสมองไหลไปหมดแล้วช้าไปหมดแล้วคือตัดสินใจแล้วช้าหมดแล้วจริง
ทั้งที่ลูกน้องมึงก็มีน้อยอยู่แล้วมึงก็ยังปล่อยให้ลูกน้องตัวเองตายแล้วแผนที่มึงวางไว้จะไปปฏิวัติข้างในอ่ะไม่รู้ค่อยว่ากันพี่กูไม่รู้เหี้ยแล้วตอนเนี้ยไอ้สัสตอนหน้าแก้ไขไปตามสถานการณ์พวกมิคาสะขับรถหนีออกมาอ๋อใช่พวกเราเกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะจิกิชิมะโผล่มาแฮ่แปลงเลยโผล่มาคนเดียวนะคือลูกน้องทิ้งไว้กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันขึ้นรถตอนไหนใช่อยู่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่ากูจะมีวิธีเหลืออยู่เดี๋ยวกูจะแสดงให้ดูว่าต้องใช้ความกล้าแค่ไหนอะไรประมาณนี้ไม่รู้ทั้งแม่งดาบขึ้นยาสามติแทงเจงชึกที่หัวใจแล้วก็แปลงร่างแทนท่านเกาะว้าเอามาอะไรสัตว์แทนท่านเกาะขอชมเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ชมฉากแปลงร่างทำโคตรดีเลยเทคโนโลยีในยุคนั้นอะทำดีจริงๆซาวประกอบเอฟเฟกต์แสงสีเสียงดนตรีสุดยอดมากขอชมแล้วพอแปลงร่างเสร็จตอนผมเห็นนายท่านเกาะแบบฟูลเต็มตัวครั้งแรกอะผมว่าเขาทำโคตรดีเลยนะเกราะมันแข็งจริงๆแล้วมันก็ใช้งานได้จริงๆรวมทั้งมีเส้นสายของไฟที่อยู่ภายในร่างกายภายใต้ชั้นเกราะอันนี้ทำดีจริงๆอีกอันนึงที่ขอชมเพิ่มแล้วกันเป็นเวิร์มไอช็อตที่เขาถ่ายเขาเลือกใช้มุมกล้องสวยมากเลยนะที่แบบถ่ายเสยขึ้นไปให้รู้สึกว่าวัตถุนั้นอ่ะใหญ่จริงๆไม่ได้รู้สึกว่าวัตถุเนี้ยมีขนาดเล็กแล้วเป็นคนใส่ชุดอยู่แต่รู้สึกว่ามันเป็นไททันจริงๆที่อยู่รวมโลกกับสเกลคนที่เป็นคนตัวเล็กอันเนี้ยเขาทำดีมุมกล้องดีเลยขอชมไอเอเลนมาอีกแล้วโดนตบติดกำแพงบี้เป็นยุงเลยเลือดไหลน้อยด้วยบี้โดนแรงอัดไปขนาดนั้นกูว่าแรงกว่ารถชนอ่ะโดนแบบบี้เป็นยุงเลยอ่ะแล้วแต่ตอนนี้ฉายชั่นทำดีนะดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยแต่ว่าไม่ตายแปลงร่างท่านจู่โจมนะครับแล้วก็ออกมาสู้กันไอฉากต่อสู้นี่ก็ทำดีนะสนุกเลยเหมือนกับมอนสเตอร์2ตัวสู้กันอะไรเงี้ยดีนะอันนี้ดีอยู่นั่นแหละเขาใช้เวอร์มาช็อตทำดีมากแล้วก็ฉากแอคชั่นคิวบูทำโคตรดีเลยไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนคนกำลังซ้อมกันหรือว่าแสดงสตันแบบปลอมๆหรือใช้มุมกล้องหลบอ่ะแต่ว่ามันสู้กันด้วยหมัดใส่หมัดแล้วก็การออกมันอ่ะผ่านกระบวนการซ้อมมาอย่างเข้มข้นแน่เลยมันออกแบบเร็วมากสวยมากแล้วก็ต่อสู้แบบแรงจริงๆแบบเกราะแตกเอฟเฟกต์เกราะแตกก็ทำดีเอเลนก็ไปเอาใบมีดเฮลิคอปเตอร์มาเป็นดาบนี่ไงแล้วก็ฟันในท่านเกาะเข้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยการท่าเดียวที่มันเอาไว้โขกหัวแจนก็คือเอาเข่ากระแทกหน้าป๊ะจบการต่อสู้ชนะนี่ไงเอเลนก็เอาชนะในท่านเกราะหรือว่าคุณชิกิชิมะได้นะครับเรื่องราวก็เหมือนจะจบแล้วเอเลนก็ต้องปีนเอาระเบิดเนี่ยไปยัดรูไปยัดรูไว้ปุ๊บยัดรูเสร็จปึ้งอามินก็ตั้งเวลาไว้5 นาทีนะ5 นาทีเดี๋ยวระเบิดละเราต้องรีบถอยละจากตรงนี้มันใช้อันนั้นด้วยไอ้ที่เด็กให้มาในภาคหนึ่งปีนอย่างดังอันนั้นนะลืมไปแล้วเนี่ยที่ผมเคยพูดไปในภาคหนึ่งว่ามันพกมาทำไมขอชมที่เขาเลือกมาใช้แต่เหมือนเดิมเลยชมนะที่หยิบไอเดียอันเก่ามาใช้แต่ว่ามันไม่เคยพูดว่าอันนี้จะเป็นอาวุธลับหรือเป็นเครื่องที่สามารถประกอบได้เนี่ยมันจะหยิบมาใช้ก็ต่อเมื่อเรื่องมันอยากใช้แล้วก็ไปใส่ติดตั้งนับเวลาถอยหลังเจฮันจิที่แบบไม่ได้เข้าร่วมกันต่อสู้ที่อะไรเลยโดนระเบิดพัดมา เจก็โอ๊ยนี่มันที่อะไรเนี่ยนะเจก็ตื่นมาอุ๊ยหยิบปืนดีกว่าปืนนี้ปืนนั้นปืนไหนดีวะหยิบสักพักเราเห็นแบบเหมือนเงาใครบางคนเดินมาหยิบปืนกระบอกนั้นแล้วก็เดินจากไปนี่แล้วก็มีการเฉลยเลยหลังจากที่เอเลนในร่างไททันจู่โจมเอาระเบิดไปยัดรูเสร็จแล้วจริงๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่เป็นตัวตนสูงสุดของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือลุงดำนั่นเองนะครับที่เป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดไอ้ย่าไอ้เหี้ยลุงดำแม่งปีนไปอยู่ข้างบนกำแพงได้มึงเนี่ยมึงคิดเหมือนกูเลยว่าสภาพนั้นปีนขึ้นมายังไงมึงคิดปีนยังไงวะมึงคิดเหมือนกูเลยขากระเพกมาพร้อมปืนปีนยังไงวะปีนยังไงวะเหี้ยแล้วทางไหนโคตรเหี้ยเลยหัวเราะอย่างเหี้ยลุงแม่งก็เจ๋งมากทุกคนที่ทำเรื่องพวกนี้ได้เอาละพวกนายจะได้รับการสรรเสริญแล้วจากแผนเอาไอ้ไททันบุกเข้าไปในกำแพงลุงแม่งยังแพ้ไม่จบเลยกำลังพูดไอ้สาชาเอาธนูยิงปัก3 ดอกไอ้สัตว์ล่วงเลยลุงล่วงเลยลุงไม่จบ
ล่วงแปลงร่างเป็นไททันยักษ์อ้าวเฮ้ยนี่คือแบบขมวดจบนะลุงคือไททันยักษ์ตอนต้นเรื่องภาค 1ที่เตะกระแพงพอลุงแปลงร่างปั๊บกูเหมือนตอนที่เอเลนได้จูบมือความทรงจำกูกลับมาไอ้เชี่ยก็ลุงไม่ใช่เหรอที่เตะกำแพงย้อนกลับไปตอนต้นภาค 2มึงรังเกียจเอเลนอะไรขนาดนั้นไอ้สัส กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูงงว่านี่พอดโฮระดับโลกเลยเนี่ยเราเจอไททันในร่างคนแบบนี้โอ้ยตายหาแล้วฆ่ามันดีกว่าฆ่าทำเหี้ยอะไรพวกเดียวกับมึงแท้ๆแล้วมึงจะฆ่าจริงด้วยแล้วน่ะเอาไปประจานอย่างนั้นอาจจะกันไว้เปล่ากันไว้แบบเดี๋ยวมาขัดขวางแผนการกูก็เลยฆ่าเอเลนทิ้งโอ้ยนี่พวกเดียวมึงนะเอาไปใช้ประโยชน์นี่ลองเป่าหูโง่ๆแป๊บเดียวเอาไปใช้ร้องได้เลยนะจะกูเชื่ออยู่ใครเป่าเอเลนแม่งมันเชื่อหมดมันไม่คิดเองเลยซ้ำไอ้เหี้ยแล้วมันฆ่าจริงจังได้ไงยิงแม่งเลยอะไรเงี้ยคือแบบแต่ยังก่อนแต่พอไอ้ลุงลูกพี่เอเลนจะพูดแล้วอย่างโดนยิงเลยเฮ้ยแปลว่าเขาอาจจะรู้อะไรเยอะจริงก็ได้ลูกน้องก็เลยยิงก่อนว่าก็ว่านั่นแหละกูงงว่าทำไมมึงถึงแบบไม่ทำทรงเหมือนแบบจะปกป้องเอเลนหรือแบบจะไปไต่สวนต่อในเมืองหลวงต่อนะหรืออะไรเงี้ยส่งตัวไปต่อมึงจะพิพากษาเขาข้างนอกทำไมเป็นศาลเตี้ยทำไมในเมื่อมันเป็นผู้เดียวมึงแท้ๆแบบแปลงร่างได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมึงคือตัวทดลองที่หายไปของพวกกูหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยเป็นการตัดใจที่แปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะคือถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนธรรมดาแล้วตัดใจเงี้ยกูไม่แปลกใจเลยแต่มึงสึกแปลงร่างเป็นไททันตอนท้ายได้เลยแหละกูงงตรงนี้เมื่อจะแปลงได้มานานแล้วด้วยดูจากที่เตะกระแพงเนี่ยตัวเดียวกันแน่นอนแล้วคุณลุงเล่าอุดมการณ์ให้ฟังสิไหนเขาฟังอุดมการณ์คุณลุงหน่อยสิกูจำไม่ได้อารมณ์ประมาณว่าเนี่ยแหละพวกมึงเป็นทหารก็คือจะสร้างความหวาดกลัวอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนละพวกกับไอชิกิชิมะนะอารมณ์ก็มาแบบที่เขาเตะกำแพงเนี่ยเพื่อให้ไททันเข้าไปสร้างความหวาดกลัวไอคนที่คือเกิดในกำแพงโตกำแพงจนแบบไม่เคยเห็นไททันมาก่อนอ่ะมันจะได้เห็นซะว่าเนี่ยแหละคือไททันความน่ากลัวแล้วทำไมมนุษย์ถึงต้องอยู่ข้างในนั้นอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเอเลนแน่นอนก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเราเป็นคนด้วยเราไม่ใช่นกโดนขังในกรงเราเป็นอิสระเราจะไปข้างนอกก็คือคุณลุงอ่ะอยากให้คนอยู่ในกำแพงไม่อยากให้คนออกไปต้องการขังคนเอาไว้เท่านั้นคุณลุงแพร่มในภาค 2นะว่าเอเลนฉันต้องการแบบนี้อยากให้คนอยู่ในกำแพงแต่ต้นภาค 1เตะกำแพงเปิดรูเพื่อให้คนกลัวไงคนภายนอกจะได้ไปเล่าให้ข้างในฟังกูโดนในนั้นจริงหัวกูโดนจริงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไม่เมคเซนส์หรอไม่เมคเซนส์เลยเนาะถ้าให้คนอยู่ในกำแพงเตะกำแพงทำไมก็ไม่มีที่อยู่หนักกว่าเดิมอีกนะเขาเคยพูดเหมือนประมาณเดี๋ยวกำแพงก็ซ่อมได้มานี่มั้งพี่อารมณ์เหมือนแบบเดี๋ยวเราก็ส่งทหารไปเคลียร์ไททันแล้วก็ซ่อมกำแพงใหม่อะไรอย่างงี้มั้งถ้างั้นไม่ต้องซ่อมเลยก็ได้เหมือนกันไม่ต้องทำพังก็ได้เหมือนกันกูก็ไม่เห็นในกำแพงจะมีใครอยากออกไปข้างนอกนอกจากไอ้เหี้ยเอเลนอ่ะใช่กูเห็นเขาอยู่กันปกติไม่มีทีมประท้วงอยากออกไม่มีเนาะไม่มีเนาะเขาอยู่ได้มีแค่เอเลนอ่ะอยากออกไปไม่เมคเซนส์เลยทุกคนโอเคมีความสุขดีแม้จะเจ็บปวดแม้จะทรมานแต่พวกเขาก็ปรับตัวแล้วอยู่ในที่นี้ได้ไม่ใช่การตีความเอาตามเรื่องมันบอกใช่มีแค่เอเลนที่หัวขบถอยากออกไปข้างนอกจังไปแอบดูอะไรนะตรงรั้วกำแพงคนอื่นไม่มีใครทำนะเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติก็แปลว่าไม่ได้มีเชื้อหัวการปฏิวัติเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เรื่องมิคาสากับอามินอ่ะบอกแล้วอย่าเข้าไปใกล้กำแพงมันเป็นที่ของทหารไม่มีใครอยากออกไปแต่คุณลุงในภาค 1เป็นคนเตะแล้วเปิดไททันเข้ามาพอมาภาค 2อยากให้ทุกคนอยู่ขัดขวางการจุดระเบิดที่ปิดรูกำแพงกูไม่รู้เลยกูงงมากแต่เขาบอกเขาจะสร้างหน่วยสำรวจเพื่อการนี้ด้วยไม่ใช่เหรออะไรสักอย่างกำแพงเพื่อจะสร้างหน่วยสำรวจไปข้างนอกด้วยใช่มันพูดว่าสร้างหน่วยสำรวจก็มาอย่างไงก็ไม่ขยายเพิ่มอะไรเพิ่มทิ้งให้มึงคิดเองอ่ะคิดเองบ้างดิมึงจะรอกูป้อนหมดเลยไงคิดเองบ้างไอ้เหี้ยกูคิดจนสมองกูจะแตกแล้วกูเหนื่อยแล้วอ่ะเอเลนก็ขึ้นไปฟันคอเพื่อหยุดยั้งคุณลุงที่เป็นท่าน60 เมตรมีคาสาก็ขึ้นไปด้วยแล้วแจนก็ตายทำไมวะกูไม่รู้กูก็งงกันแจนตายทำไมวะคือตายแบบไม่ได้ปกป้องเอเลนไม่ได้ปกป้องอะไรตายเพราะซวยบินไปตายบินไปตายซวยเฉยหัวหลุดไม่นะแจนไร้ความหมายอยู่กันมาตั้งนานจะตายอย่างเงี้ยโอ้ยถ้าปกป้องมิคาสาหรือปกป้องเอเลนอ่ะแบบที่ผ่านมาภาค 1ทะเลาะกันโดยตลอดกูไม่ชอบมึงเว้ยพอมาวันนี้กูตายแทนมึงได้มึงจะได้ปกป้องคนอื่นต่อบินไปตายเฉยเพราะว่าบินพลาดไปโดนวงสวิงหมัดใช่แบบอะไรมันเนี่ยมึง
เครียดเลยเฮียแบบแล้วนั่นเอเลนก็ไม่ฝั่งระเบิดก็ไม่ระเบิดครบ5 ทีแล้วไม่ระเบิดก็เลยแบบมิคาสะเลยต้องบินเฉียวลงมาซ่อมอารมณ์เหมือนประมาณนั้นแบบเกิดอะไรขึ้นมาทำไมไม่ระเบิดวะใช่ไหมทีนี้ชิกิชิมะมาจากไหนไม่รู้มากูไม่รู้ด้วยขึ้นมายังไงกูเอาอีกแล้วกูได้ขึ้นมายังไงวะคือว่าไงไม่รู้แล้วก็ทำเฮี้ยไงวะพวกมึงไปคอยคว้าอิสระเฮี้ยอะไรมันพูดแพร่มอะไรไม่รู้มิคาสะบอกแล้วกำแพงของคุณล่ะกูเอาแล้วกูต้องแสดงกันแล้วใช่ไหมเอามึงเอาดิครั้งใช่ไหมเอาดิกูนั่งดูอยู่ไอชิกิชิมะเดินมาไขว่คว้าสละผ้าไปทำอะไรออกซ่อมไปทำอะไรชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละมิคาสะบอกว่าแล้วกำแพงในใจของคุณล่ะกูนั่งดูอยู่กูคิดมึงนี่มันเหี้ยจริงนะมิคาสะไอ้เหี้ยนั่นต่อยเอเลนตุบตับเตะเอเลนลงเป็นกองกับพื้นดึงมึงมาจูบแล้วเตะตัดขามึงลงไปนอนกับพื้นกระทืบมึงซ้ำแล้วกำแพงในใจกูล่ะก็ในใจคัวมึงนี่มันไม่เรียนรู้เหี้ยอะไรเลยมึงชอบจังตัวละครเร็วๆคนเร็วๆเนี่ยกูไม่ได้สรรหาคำไหนมาด่ามิคาสะท่ามกลางข้างบนต้องจัดการปาดคอแกให้ได้มาแพร่มกับชิกิชิมะในขณะที่เอเลนจะตายอยู่ข้างบนมึงไม่เวลามายืนแพร่มแทนที่มึงจะแบบอย่ามาขวางทางฉันจะไปทำระเบิดให้มันระเบิดฉันต้องหยุดนี้ฉันไม่สนใจคุณอีกแล้วไม่กำแพงในใจคุณเลยคุณล่ะเหี้ยเหอะชอบจังตัวละครส้นตีนน่ะพูดสายเหี้ยอะไรวะพูดมันเป็นปรัชญาพูดให้ไม่ได้ขบคิดคูมันคิดเหี้ยอะไรมันไม่ใช่สถานการณ์การคิดหรือการบอกรักกันมันคือใครแม็กที่จะกำจัดตัวร้ายเว้ยมันไม่ควรมีใครมาหยุดยั้งตัวมิคาสะที่ไปซ่อมระเบิดได้ไม่ควรแบบมาทำตาเศร้ามันไม่ควรแล้วชิกิชิมะแม่งเปลี่ยนใจง่ายเหลือเกินอุ้ยกำแพงในใจฉันเหรอหยิบระเบิดมาแปลงร่างไททันเกาะเอาระเบิดไปยัดตัวไททันยักษ์บึ้มตายคู่จบเอเลนกูไม่ทำอะไรเลยดีกว่านี่กูเป็นเอเลนแล้วไม่ได้ใช้พลังไททันสู้เฮียอะไรเลยกูดูถึงตอนนี้กูคิดเลยไอ้เฮียชิกิชิมะพระเอกนี่หว่าทำไมไม่ให้เอเลนเอาระเบิดไปยัดแล้วแบบรอดได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็รักกันอะไรอย่างงี้น่าจะเท่นะรู้ป่ะชิกิชิมะคือพระเอกที่เป็นคนร้ายเว้ยใช่ไหมมันคือพระเอกที่แบบอยู่ในวงจรของความชั่วร้ายแต่พอมาสุดท้ายคิดได้เลยกลายเป็นคนดีแล้วเป็นพระเอกจริงๆหยุดยั้งไคลแม็กซ์ในเรื่องเอเลนแม่งเป็นแค่ตัวประกอบที่ชิมะคือพระเอกที่เบิร์นแปลงร่างได้ใช่เพราะว่าไคลแม็กซ์สุดท้ายมันควรเป็นพระเอกที่หยุดยั้งตัวร้ายแต่ว่าให้ตัวประกอบมาหยุดยั้งตัวร้ายแล้วแปลว่าเอเลนก็ไม่ได้จัดการชิกิชิมะได้ด้วยคือลุมเอเลนทำควยแล้วไม่สำเร็จเลยเฮียทั้งเรื่องบอกให้มันควรจะเป็นชิกิชิมะกับเอเลนร่วมมือกันสู้ลุงไททันอย่างนี้ก็ได้เอเลนแล้วเอเลนเป็นคนปิดฉากเอาระเบิดยัดปากลุงเอเลนก็โดนบึ้มไปโดนทุกคนก็ไม่ได้เอเลนแล้วเอเลนก็รอดมาได้ดราม่าขึ้นเยอะเอเลนเป็นตัวกอบยืนเกาไข่อยู่วงนอกให้ชิชิมะระเบิดเอาเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไม่มีบทเท่เลยเฮียในภาค2ชิกิชิมะมีแอร์ไทม์เยอะกว่าเอเลนอีกเท่แล้วแปลงร่างเท่แล้วคือระหว่างคนเอาดาบแทงตัวเองกับคนโดนเอาตบกำแพงยุงอ่ะไอ้เหี้ยใครเท่กว่าไหนสัตว์หมดแล้วไอ้เหี้ยเอเลนกูไม่เหลืออะไรแล้วเอเลนชนะเสร็จไปยืนแอคกับมิคาสะบนกำแพงเล่าความดีความชอบเฉยโอกาสแบบนี้เราไม่ได้มีบ่อยๆกูรับเลยกูเอาดิผมนะเป็นคนจัดการไททันไม่ได้ที่ให้พวกเราคนในกำแพงมีความสุขคือผมเองนี่กูเคมเลยโคตรเหี้ยเลยสัตว์แล้วมิคาสะห่วงใยเอเลนขึ้นมาทันทีรักชอบคอมายืนประคองไหล่เก่งมากผัวในอนาคตของฉันเก่งมากที่ทำลายผัวเก่าของฉันทิ้งลงได้โดยที่ฉันยืมมือพวกนาย2 คนฆ่ากันเก่งมากเรื่องแม่งมั่วมากไม่รู้ใครทำเหี้ยอะไรตัวร้ายกลายเป็นพระเอกพระเอกกลายเป็นตัวประกอบเพื่อนพระเอกกลายเป็นตัวประกอบดับเบิลนางเอกกลายเป็นคนเหี้ยที่รักแม่งทุกคนการเมืองแม่งก็เหลวเป๋วหมดจริงๆมึงไม่ต้องสู้กันหรอกมึงไปยืนบนกำแพงมึงก็เห็นแล้วอิสรภาพเพราะว่ามึงไม่ได้ออกไปสำรวจโลกข้างนอกมึงไม่ได้ไปยืนเอาเท้าจุ่มในทะเลนี่สินะแค่มึงมายืนบนกำแพงมึงก็เห็นอิสรภาพแล้วถ้างั้นทุกวันมึงก็ทำได้เขาไม่ขึ้นเพราะมึงโอ้ยมึงขึ้นเหรอมึงต่อยทหารในภาค 1ทหารสู้มึงไม่ได้ซ้ำทหาร 3-4 คนลงไปนอนกองกับพื้นหมดมึงก็ทำได้กำแพงไงกว้างใหญ่มึงต้องมีจุดขึ้นแน่นอนถ้าเท่านี้คืออิสรภาพของมึงอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มี NK แล้วก็มีตู้คาราโอเกะแล้วเรื่องมันก็บอกว่ามีมนุษย์ทดลองหนีออกจากเขตทดลอง2 คนแปลว่าทั้งข้างในนั้นเป็นเขตทดลองหมดเลยเป็นไปได้แล้วมนุษย์ทดลอง2 คนก็คือเอเลนมิยาสะเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนฉาย ก็มันเป็นคนพูดไม่รู้พี่แล้วก็เรื่องกระจบคือเหมือนมันมีซีรีส์ต่อนะพี่รู้ปะมันมีสิ่งที่เรียกว่าเกือบจะเป็นภาค3ที่มันเป็นซีรีส์แต่กูไม่เคยดูว่ามันไม่ได้ฉายโรงมันเป็นเหมือนกับซีรีส์ที่แบบไม่เข้าไทยด้วยซ้ำมั้งไม่รู้หาดูจากไหนไม่รู้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรด้วยเหมือนฮันจิเป็นตัวเอกหรืออะไรไม่รู้อะคุ้นๆแต่ว่าไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างอิมเอมไม่ดูจบแล้วปลดล็อกอะไรสักอย่างในชีวิตไหมรู้สึกว่าชีวิตนี้ควรมีอิสรภาพไหมทำเฮี้ยได้ดีมองเห็นอะไรในเรื่องนี้อย่าไว้ใจผู้หญิงอย่าไว้ใจว่าความลับดีใจมึงเข้าถึงไททันแล้วเย้ที่มึงไม่ตอบการเมืองตอบการต่อสู้ครับอะไรมึงเก่งมากมึงเข้าถึงไททันแล้วอย่าไว้ใจผู้หญิงถูกอย่าไว้ใจว่าเรื่องนี้รู้แค่2 คนนะมึงเก่งมากเบนแกจะไปรู้อะไรเกี่ยวกับฉันรู้สิก็แฟนเก่าแกแฉฉันฟังหมดแล้วอย่าพูดไหนขอลองฟังขอเส้นเรื่องหน่อยสิเป็นยังไงหลังจากได้ดูแล้วเส้นเรื่องเป็นยังไงไม่เอาความมันไม่เอาฉากต่อสู้ไม่เอา CG เอาเส้นเรื่องอย่างเดียวการเขียนเรื่องอย่างเดียวรัฐบาลต้องการที่จะปกครองประชาชนโดยการให้ประชาชนกลัวไททันก็เลยเอาไททันยักษ์มาเตะกำแพงครับแล้วผู้อพยพก็เหนือก็มี3 ตัวเอกที่ซวยก็เลยวิ่งเข้าไปหลบในกำแพงแล้วทีนี้3 ตัวเอกก็เลยต้องกลายไปเป็นหน่วยสำรวจครับแล้วหน่วยสำรวจก็ออกไปข้างนอกกำแพงครับพี่แล้วก็โดนซิงเกิลมัมถามว่าอยากเจียบซิงเกิลมัมไหมฉันอยากให้เธอเป็นพ่อของลูกฉันจังซิงเกิลมัมก็โดนแดกพี่กูขอโทษเด้อที่กูถามกูขอโทษไหนลองเขียนเรื่องย่อปกหลังภาค2หน่อยสิโอเคภาค2นะให้คนไปตามดูต่อสมมติเราไปเจอ DVD ปกหลังสมัยก่อนนะแล้วแบบอ่านปกหลังเรื่องย่อแล้วต้องไปตามดูต่อน่าสนใจว่ะเอเรนเยเกอร์เป็นไททันอย่างนั้นหรือหลังจากนั้นที่ความจริงนี้ปรากฏเขาก็ได้ถูกจับกุมโดยชิกิชิมะได้เล่าความจริงเกี่ยวกับไททันนี่มันอะไรกันหลังจากนั้นพวกเขาก็ต้องเอาระเบิดไปยัดรูหลังจากนี้เขาก็ต้องต่อสู้กันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ไปดูเองกูขอโทษของ2 ครั้งกูขอโทษ2 บรรทัดพอไม่เรื่องนี้ตอนกลางโต๊ะประชุมกันเรื่องเขียนบทเรามาเขียนเรื่องนี้กันเถอะการอุดรูกำแพงในเรื่องไททันแล้วเราจะทำยังไงให้สนุกเอาตัวละครมาต่อยกันเลยเพราะว่าถ้าคุณกลางดูคุณจะเห็นเลยว่าแมสเสจของเรื่องเนี้ยแม่งคือการอุดรูกำแพงไม่ใช่เรื่องความลับของไททันไม่ใช่เรื่องการเมืองการต่อสู้แย่งชิงมันคือการอุดรูกำแพงไม่ว่าจะปฏิเสธยังไงมันเอาชื่อไททันมาใช้ทำเงินคุณในวัยเด็กคุณในวัยตอนไหนก็ตามที่ไปดูต่อให้คุณไม่เคยอ่านการ์ตูนไททันมาคุณก็ถูกเรื่องนี้ตกเพราะว่ามันชื่อ Attack on Titan มันใช้ชื่อจากการ์ตูนแต่ที่น่าผิดหวังมันไม่หยิบแมสเสจอะไรของการ์ตูนมาใช้มีแมสเสจในการ์ตูนเยอะมากผมต้องอธิบายซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งผมว่าคนดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนนะไม่ได้คาดหวัง adaptation ให้มันเหมือนการ์ตูนหรอกพวกเราเปิดพื้นที่ว่างอยู่แล้วจะเล่าอะไรจะใส่อะไรไปเลยทำเลยเต็มที่แต่เรื่องมันมีแก่นของมันหยิบของมันมาใช้บ้างหยิบแมสเสจของมันมาใช้บ้างที่ไม่ใช่การแต่งตัวเหมือนอาวุธเหมือนทรงผมหน้าตาเหมือนแต่เป็นแมสเสจที่เรื่องมันเล่าต่อให้จะดิ้นหนีหรือปฏิเสธยังไงก็มันใช้ชื่อการ์ตูนหาเงินอ่ะมันก็ต้องหยิบมาใช้ดิไม่ต้องเหมือนก็ได้แต่ไททันเนี่ยไม่หยิบอะไรมาใช้เลยปริศนาการเมืองชีวิตอิสรภาพการฆ่าฟันไม่แมสเสจของภาค1ต่อมาภาค2แม่งคือการอุดรูกำแพงเล่าเรื่องเหมือนเล่าให้สำหรับคนที่อ่านมังงะมาเท่านั้นที่รู้หนังมันควรเล่าสตาร์ทหมดว่าไม่ว่าคุณจะมีความรู้หรือความไม่รู้คุณก็ดูเรื่องนี้เข้าใจเหมือนกันแต่ Attack on Titan 1อ่ะเล่าเรื่องเหมือนคุณอ่านการ์ตูนมาแล้วเพราะว่ามันไม่ใส่ปริศนาเรื่องไททันมาจากไหนใครทำอะไรที่ไหนมันไม่ใส่เลยมันโยนคุณเข้าไปใส่ในกลางดงไททันถ้าสมมติคุณไม่มีความรู้เรื่องไททันหรือคุณไม่เคยเห็นหน้าปกมังงะหรืออะไรไททันในโลกอินเทอร์เน็ตคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเล่าเรื่องอะไรกันเพราะคุณหยิบยืมความรู้จากการรู้จักไททันมาใช้ในการดูมันคุณถึงดูมันเข้าใจกลางเส้นเรื่องออกมาดูอ่ะแบบเจาะลงไปดูเลยนะไม่เอาซีจีสวยมากครับไททันเท่มากครับไม่เอานั่นเป็นแค่ซับย่อยของการเขียนเรื่องแต่ถ้าดูเรื่องของมันแม่งล้มเหลวสุดๆเขียนเรื่องอะไรก็ไม่รู้นิสัยตัวละครแรงจูงใจที่พามันเดินไปทำก็ไม่ประสบความสำเร็จพอมันไม่เหลืออะไรจะชมเนื้อเรื่องสุดท้ายก็จะต้องวนมาชมว่า CG ดีซึ่ง CG ก็ดีการต่อสู้ก็ดีพร็อพประกอบฉากก็นั่นก็ดีจริงๆแต่เหมือนที่พูดไปตอนต้นถ้าหนังดีคุณจะไม่ชม CG เป็นอย่างแรกคุณจะมองเห็นความสวยงามความเข้มข้นของมันแล้ว CG มันจะอยู่ด้านหลังสุดเลย
ดูอเวนเจอร์ ขอให้ มีใครชมซีจีสวยไม่สวยไหม ผมคิดอันนี้เหมือนกันเมื่อคืนนี้ ว่าจะมาพูดเหมือนกัน ว่าทำไมอเวนเจอร์เอ็นเกมไม่ต่อสู้กันเลย2 ชั่วโมงอ่ะมันปูความเศร้ามาปูชีวิตมาปูการตามหาวิธีการแก้ไขทำไมฉะนั้นเรื่องมันต้องมีเว้ยมันต้องมีการเดินเรื่องขนาดอเวนเจอร์เอ็นเกมใช้เวลาปูเป็น10 ปีอ่ะมาเอ็นเกมมันยังปูเลยปูอีกแล้วเหมือนที่คุณเป็นพูดทำไมไม่มีใครชม CG Avenger เอ็นเกมทำไมไม่มีใครชม CG หนังอื่นๆที่มันเขียนเนื้อเรื่องดีผมพูดอันนี้เลย The Mist ก็ไม่ใช่หนังที่ดีมีใครพูดถึง The Mist เรื่อง CG ก่อนไหมไม่ทุกคนพูดถึงเนื้อหาข้างในแล้วตอนจบที่หักมุมถูกไม่ได้ทำเหมือนสตีเฟนคิงด้วยสตีเฟนคิงไม่ทำตอนจบแบบนี้แต่ทุกคนพูดถึง The Mist ไม่ใช่ CG ที่เป็นเรื่องแรกที่ชมแต่พูดว่าโอ้โหแม่งตอนจบแม่งเจ็บปวดและทรมานว่ะแต่กับไททันเนี้ยได้แต่ชม CG นั่นแปลว่าเนื้อเรื่องไม่ดีภาพสวยจังเลยได้แค่นี้จริงๆได้แค่นี้จริงๆไททันเท่จังเพราะอย่างอื่นพวกคุณจำอะไรไม่ได้แล้วเชื่อผมไหมล่ะยิ่งคุณอายุเพิ่มมากขึ้นยิ่งคุณได้อ่านหนังสือการ์ตูนดูหนังในหลายๆแบบไม่ต้องดูครบทุกแบบก็ได้ตัวคุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆวิธีการดูมุมมองการคิดของคุณจะเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะแตกต่างไปจากการดูในวัยเด็กมากในวัยเด็กคุณจะมองไม่เห็นเลยพอคุณโตขึ้นไปเรื่อยคุณจะเริ่มมองเห็นเป็นขั้นบันไดว่าทำไมตรงนี้ในวัยเด็กกูมองไม่เคยเห็นนะทำไมในวัยเด็กกูไม่เคยสนใจแล้วไม่เคยซีเรียสกับประเด็นตรงนี้เลยพอมาตอนโตทำไมกูถึงสนใจกับประเด็นนี้เพราะว่าตัวเรานั้นโตขึ้นแล้วมีประสบการณ์ในการทำทุกเรื่องเพิ่มมากขึ้นเราโตขึ้นทุกปีความสนุกนั้นก็อาจจะไม่ได้สนุกแล้วผมว่าคุณมีแหละการ์ตูนมังงะอนิเมะที่คุณเคยดูในวัยเด็กแล้วมาวันนี้คุณมาซื้อหนังสือการ์ตูนเพื่อเติมเต็มความฝันในวัยเด็กแล้วคุณถอยกลับไปอ่านทำไมมันไม่สนุกหรอวะไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมันสนุกน้อยลงเรื่องมันสนุกเหมือนเดิมแต่คุณโตขึ้นวิธีการมองการเขียนเรื่องของคุณนั้นเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับไททันมันอาจจะเป็นความกลัวความสนุกความมันในวัยเด็กซึ่งนั่นก็ถูกต้องเพราะว่าวัยเด็กเรามองเห็นมันเท่านั้นแต่ว่าถ้าได้แตกมันออกมาเป็นช็อตพร้อมกับประสบการณ์ที่เราโตขึ้นมาคุณจะเห็นเลยว่าการเขียนเรื่องแม่งอ่อนมากจริงๆเดี๋ยวจะยืดยาวไปมากกว่านี้แต่ผมว่าประมาณนี้แหละนะครับอาจจะครอบคลุมแล้วท้อใจว่ะเอางี้กูเหนื่อยว่ะคนดูอยากให้เราไปดูแอคชั่นเรื่องไอ้ทอมเม้นมาโอ้ยกูพอแล้วได้ไหมคือกูอยากชมเรื่องเอางี้ผมบอกเลยในรายการล้อมวงที่มีผมอ่ะด่าหนังหรือการ์ตูนหรืออะไรน้อยมากส่วนมากจะเป็นอันชมและอันที่ด่าแม่งเป็นไลฟ์แอคชั่นเว้ยกูไปกดดูย้อนหลังไอ้เหี้ยที่กูด่าแม่งไลฟ์แอคชั่นหมดเลยนี่หว่ามีแค่เดนโนตอันนี้โน้ตอันปี2006 2007อะไรประมาณนั้นที่กูไม่ด่าเพราะว่ามันเขียนเรื่องดีต่อให้มันไม่เหมือนมันก็ยังเขียนเรื่องดีแต่อันอื่นแม่งกูด่าเยอะเลยว่ะตัวเกี่ยวกูไหมตัวเกี่ยวกูแล้วแต่คนดูเผื่อคนดูว่าอยากให้เราแบบไปดูเรื่องไหนต่อก็ลองเม้นต์กันมาแล้วกันนะครับเอาเรามีสัญลักษณ์เช็คคนดูอีกไหมว่าดูจบไหมมีเอาอะไรดีผมคิดเลยรู้กันแค่2 คน รู้กันแค่2 คนนะคุณถ้าคุณดูถึงจนจบแล้วรบกวนบอกให้หน่อยนะครับว่ารู้กันแค่2 คนเพราะว่ามีแค่พวกคุณกับผมเท่านั้นที่รู้กันเรื่องนี้เพราะว่าเราจะไม่บอกใครว่าในอดีตเราเคยเป็นแฟนที่แย่ขนาดไหนโอเครู้แค่2 คนนะโอเคครับใครดูจบแล้วก็รู้แค่2 คนกับอยากดูเรื่องไหนต่อเม้นมาโอเคฮะแล้วก็ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับเป็นแค่อรรถรสในการคุยเท่านั้นชีวิตจริงก็ไม่ได้พูดหยาบแบบนี้กับทุกเรื่องหรอกขออภัยด้วยนะครับแล้วอีกอันนึงที่ผมคิดว่าคุณก็เป็นเหมือนกันต่อให้ผมพูดไปคุณก็เป็นเหมือนกันคุณก็มีเหมือนกันหนังที่คุณพูดแบบนี้บ่นแบบนี้กับเพื่อนบางทีคุณอาจจะใช้ประโยคหรือคำเหมือนที่พวกผมคุยกันเป๊ะเลยแต่ต่างกันตรงที่คุณไม่ได้อัดมันเป็นคลิปไว้เฉยๆซึ่งผมกับคุณเบนอัดเป็นคลิปไว้มันก็เลยเห็นสิ่งที่ผมทำกับคุณเบนนั้นไม่ได้ขวางโลกไม่ได้แปลกประหลาดไปกว่าคนอื่นหรอกคนอื่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคุณอาจจะไม่ได้เป็นกับเรื่องนี้แต่คุณอาจจะเป็นกับเรื่องอื่นฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นในการรับชมสื่อความบันเทิงเท่านั้นเองครับผมฝากไว้ครับรู้แค่2 คนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไททันแอคชั่นทั้ง2 ภาคก็จบลงประมาณนี้ละกันนะครับไอภาคเสริมมันคงไม่ดูนะขี้เกียจนะแต่ถ้าคอมเมนต์รู้สึกว่าต้องดูจริงๆพี่ก็เดี๋ยวว่ากันแล้วหาวิธีดูให้ผมด้วยผมไม่รู้หาดูไงจริงๆวะเนี่ยขอโทษด้วยนะครับแต่ไม่อยากดูแล้วพูดตรงๆไม่อยากดูแล้วจริงๆจากใจไม่อยากดูทรมานเว้ยไม่ใช่กูทรมานจริงๆนะไม่อยากดูคนดูสนุกแต่ว่าคนทำทรมานเว้ยมันต้องควานหาน่ะผมว่าชมหนังอ่ะง่ายกว่าด่าหนังครับเพราะว่าด่าหนังมันต้องมีเหตุผลรองรับในการด่าวันนี้นะครับผ
ผมเป็นจ่าอันแคนดี้บอยแล้วก็พี่คิวช่องดับเบิลคิวนะครับขอลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดๆไปแล้วกันอะไรอย่าว่ากันแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับอ้าว อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่งมันอะไรวะ อ้าว เอ้าอยู่ดีมันออกกำลังกายเองเฉย หรือใช่กูบิน